นี่มันโคตรพริกตาคายไนลอนถ้าปลากินไปจะเป็นยังไงลองคิดดูสิเสือเป็นคนทิ้งลิงเป็นคนโยนสิงโตโยนทิ้งแล้วใครคนทิ้งจะมองถึงไหนใต้ท้องทะเลก็ไม่สวยงามใต้ท้องทะเลฉันดูสวยงามหนุ่มปลาฉลามนี่แมงกะพรุนจะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ดูสวยงามมีปลาการังนี่ปลาการ์ตูน